Hey, what's up, the company-mers? How you guys doing? Good? Good. เอาวันนี้นะครับจะมาตอบคำถาม มีคนถามมาว่า I บวกกับ will เวลาเขียนรวมกันกลายเป็น I apostrophe ll จะต้องออกเสียงว่ายังไง คำนี้นะครับผมขอแบ่งออกเป็น 2 จังหวะ จังหวะที่ 1 ให้เราพูดว่า I แบบเราเขินเราอายครับ พูดตามนะครับแต่ต้องพูดยาวๆหน่อย I เอาละครับจังหวะที่ 2 ให้เรายกลิ้นของเราไปแตะหลังฟันบนเพื่อที่จะทำตัว L อย่างนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาพูดรวมกันจังหวะที่ 1 กับจังหวะที่ 2 เป็น I'll be there I'll call you คราวนี้สำหรับฝรั่งบางคนนะครับเวลาเขาพูดเร็วๆจาก I'll จะกลายเป็น all คล้ายๆกับ all ที่แปลว่าทั้งหมดนะครับลองดูนะครับ I'll do it เอาไปลองฝึกกันนะครับรับรองจะต้องพูดและออกเสียงได้เหมือนฝรั่งแน่นอน Thank you so much for watching I'll see you next time